สวัสดีครับช่างอมออฟฟิเชียลครับพี่น้องคือเก่าแล้วครับเขาป่าหาเฮ็ดครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าวันนี้จิมานบอนะครับไปครับดอกแรกแห่งมันพี่น้องเฮ็ดนาแหละดอกใหญ่ๆเลยครับโอ้ยนี่ครับโอ้ดอกใหญ่งามๆเลยพี่น้องพุ่นนะเฮ็ดนาแหละดอกใหญ่ๆพี่น้องต่อครับพี่น้องดอกสองโอ้เฮ็ดนาแหละดอกงามๆเลยพี่น้องเลยดอกสวยๆเก็บต่อพี่น้องเฮ็ดนาแหละโอ้ย ครับอยากขึ้นอยู่ครับพี่น้องแต่มันไม่ขึ้นไม่ได้ต่อครับพี่น้องอึ๊บโอ้ยกำลังขึ้นเลยพี่น้องเลยดอกงามๆเลยปั๊บต่ออีกครับพี่น้องอึ๊บโอ้ยกำลังขึ้นงามๆเลยนี่ดอกงามๆพี่น้องเก็บต่อครับพี่น้องโอ้สองดอกงามๆปั๊บเลยเนี่ยดอกงามไข่มันพี่น้องเก็บไข่มันครับอึ๊บนี่ไข่หนึ่งอันครับพี่น้องงามๆเลยแล้วครับพี่น้องเห็ดนาแลกำลังขึ้นครับเก็บดอกพี่น้องเห็ดแดงแดงหนึ่งดอกครับเห็ดไส้เดือนครับผมอืมโอ้ลงคลิปเพจนี้นั่นเลยนะช่างอ้อมออฟฟิเชียลครับช่างอ้อมออฟฟิเชียลพี่น้องต่อเลยครับพี่น้องอึ๊บอย่าเห็ดแดงเก็บต่อด้วยครับพี่น้องอืมเห็ดดอกงามๆเห็ดแดงเก็บเลยครับพี่น้องเห็ดแดงดอกงามต่ออีกหนึ่งดอกครับพี่น้องเห็นแล้วครับปุ๊บเห็ดแดงตรวจเลยพี่น้องต่อครับพี่น้องตัดขาเลยซัวดอกงามๆครับเก็บเลยครับพี่น้องปึ๊บเห็ดแดงอีกหนึ่งดอกหนึ่งดอกพี่น้องเห็ดแดงเท่าแล้ววันนี้โอ้เท่าแล้วครับพี่น้องเก็บต่อเลยเห็ดแดงหนึ่งดอกเพื่อนมาหาก่อนแล้วครับพี่น้องมือนี่ตักติมันประมาณเด้อครับต่อเลยพี่น้องโอ้ยเห็ดแดงดอกไม่ใหญ่แล้วครับนู้นดอกหนึ่งพาไปเก็บดอกใหญ่กันนะต่อเลยพี่น้องปึ๊บเห็ดแดงนั่นอีกครับพี่น้องใกล้กันนี่แหละมาพี่น้องสองดอกอึ๊บขาเนี่ยเก็บเลยครับพี่น้องอึ๊บเห็ดดอกงามเลยพี่น้องเห็ดแดงต่อครับอึ๊บนี่หนึ่งดอกงามต่อเลยครับพี่น้องอึ๊บเห็ดแดงโอ้ดอกนึงเขียวกระเด็นมาเนี่ยครับเบื้องไข่มันพี่น้องกันเนี่ยเอาไข่มันก่อนงามครับพี่น้องเก็บต่อเลยครับดอกครับพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องต่อมาประทั่วนะครับต่อเลยครับแดงอีกหนึ่งดอกครับแดงต่อเลยพี่น้องโอ้มันเท่าแล้วพี่น้องมาได้ครับต่อเลยครับดอกงามๆเห็ดแดงอีกหนึ่งดอกพี่น้องงามๆผู้สองดอกคู่เลยครับปั๊บเนี่ยหนึ่งดอกครับโอ้ยดอกใบไงดอกเห็ดแดงเก็บต่อพี่น้องอีกหนึ่งดอกครับผม
1 ดอกพี่น้องเห็ดแดงเห็ดแดงดอกงามๆเลยพี่น้องแดงแก้วายแหละพี่น้องเลยต่อเลยพี่น้องเห็นเห็ดป่ะครับ1 ดอกขยับไปอีกหน่อยหนึงครับพี่น้องมองเห็นเห็ดบ่เนี่ย2 ดอกครับพี่น้องใกล้ๆกันงามๆต่อเลยพี่น้องโอ้ยเห็ดแดงโอ้ดอกแดงๆงามๆเลยพี่น้องต่อเลยนี่ต่อเลยพี่น้องอึ๊บเห็ดแดงงามๆต่อครับพี่น้องโอ้เห็ดแดงต่อครับพี่น้องอีก1 ดอกเห็ดแดงต่อครับพี่น้องโอ้ยมันแอบอยู่ใต้ใบไม้เนี่ยเก็บเลยพี่น้อง2 ดอกครับนี่1 ดอกงามเลยพี่น้องเก็บต่อเลยครับไข่มันครับไข่มันเบิ่งดีๆแล้วพี่น้องจึงจะเห็นเห็ดใบไม้มันหนาครับใบไม้มันหนาเก็บต่อเลยมองเห็นเห็ดไหมพี่น้องเนี่ยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับกดติดตามกดกระดิ่งกดกันเนี่ยเตือนให้ผมนำนะครับต่อครับพี่น้องอึ๊บโอ้ยไข่กำลังขึ้นกันมีครับนะไข่น้อยๆนึงครับเก็บต่อเลยครับพี่น้องโอ้อยู่ในป่าเดี๋ยวเนาะดอกนึงโอ้ดอกนึงพี่น้องเห็นป่ะครับนี่ครับมูลป่ากันพี่น้องครับดอกงามเลยอยู่ในป่าน้ำพี่น้องต่อครับพี่น้องไข่มันพี่น้องไข่เห็ดแดงเลยพี่น้องเห็ดนาแหละ1 ดอกเห็ดนาแหละมาเกิดนางดอกงามพี่น้องเห็ดไส้เดือนครับพี่น้องเห็ดไส้เดือนเห็ดไส้เดือนครับพี่น้องเห็ดไส้เดือนครับเก็บต่อเลยครับพี่น้องเห็ดแป้งปึ๊บต่อครับพี่น้องเห็ดแป้งดอกใหญ่ๆงามเลยครับพี่น้องโอ้เห็ดแป้งดอกใหญ่ๆพี่น้องปึ๊บเห็ดแป้งดอกใหญ่ๆเลยครับต่อเลยพี่น้อง2 ดอกอย่างนี้นี่เองเอาเลยพี่น้องต่อเลยครับดอกใหญ่อู้ไข่มันเก็บไข่กันด้วยไข่2 ไข่เลยพี่น้องเก็บดอกมันงามไข่เฮ็ดนางงัวพี่น้องเฮ็ดนางงัวสิออกได้บาทนี่พี่น้องไข่เฮ็ดนางงัวครับต่อพี่น้องไข่เฮ็ดนางงัวครับเฮ็ดนางงัวกำลังออกพี่น้องเก็บต่อครับเห็ดแดงนี่ล่ะเห็ดแดงพี่น้องเก็บต่อพี่น้องเห็ดแดง2 ดอกปึ๊บ1 ดอกดอกที่2พี่น้องเห็นไหมครับเห็ดแดงต่อได้พี่น้องโอ้ยเห็ดแดงดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะต่อครับเห็ดแดงใหญ่1 ดอกงามต่อเลยพี่น้องเห็ดแดงดอกงามครับต่อเลยพี่น้องเห็ดแดงใหญ่1 ดอกเนี่ยต่อครับ2 ดอกเห็ดแดงครับ1 ดอกงามพี่น้องต่อครับพี่น้องเห็ดนาแลดอกงามงามครับพี่น้องเห็นเห็ดป่ะพี่น้อง
เห็ดหน้าแลดอกงามงามเลยพี่น้องต่อครับพี่น้องเห็ดหน้าแลดอกงามเนี่ยพี่น้องเห็ดหน้าแลดอกนี่เบิ้งพี่น้องโอ้ใหญ่คักครับพี่น้องพุ่นนะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับพี่น้องเป้าตัวอ่อนคักแก่ดอกเห็ดดอกนี่ไหมพุ่นนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือไหมครับต่อพี่น้องสองไข่งามเลยเห็ดหน้าแลปึ๊บงามเลยพี่น้องเฮ็ดนาแลโอ้สำมันบาทเนี่ยดอกใหญ่คักครับนี่ก็พี่น้องปึ๊บเฮ็ดอย่างน้อยคือเฮ็ดตะไคร้แท้ครับต่อเลยครับเฮ็ดนาแลดอกงามๆนะต่อเลยพี่น้องโอ้ลมเฮ็ดนาแลเนี่ยดอกงามเลยพี่น้องต่อเลยพี่น้องโอ้ย3 ดอกจ้ะนี่ดอกมาแล้ว1 ดอก2 ดอก3 ดอกงามๆพี่น้องเฮ็ดนาแลงามๆเลยครับไข่มันก่อนพี่น้องไข่เฮ็ดนาแลนู่นนี่ครับเฮ็ดนาแลกำลังเอา2 ไข่กันพี่น้องปึ๊บ2 ไข่แล้วเรามาเก็บจูมเห็ดหน้าแร่เห็นว่าพี่น้องไข่กำลังขึ้นก็มีอุ้นเขี่ยหัวไปสั่นโอ้ยน้องเขี่ยอันนี้ไปเฉยไปไข่มันเบื้องไข่มันกำลังขึ้นพี่น้องบ่เอาดักไข่เอาไว้เก็บมืออื่นต่อเลยพี่น้องปึ๊บดอกพี่น้องไข่เห็ดหน้าแร่งามๆเลยกำลังขึ้นทำพี่น้องเลยเฮ็ดนาแลนี่ดอกนึงพี่น้องเขี่ยไปโดนมันโอ้ยกำลังขึ้นงามๆเลยพี่น้องน้องเฮ็ดนางัวดอกใหญ่ๆคือเกิดดอกเดียวน้อยเฮ็ดนางัวนี่มันเกิดเป็นหมูให้นะเฮ็ดแดงพี่น้องอึ๊บดอกพอเลยพี่น้องพอเลย1 ดอกงามไหมล่ะพี่น้องเห็ดแดงปึ๊บก็ต่ออีก1 ดอกครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องครับดอกใหญ่งามๆเลยนะเห็นบ่พี่น้องเห็ดแดงเนี่ยไม่บังงามเลยพี่น้องต่อด้วยเห็ดหน้าแหล่1 ดอกเห็ดหน้าแหล่กำลังออกพี่น้องเอ้ยต่อเลยพี่น้องเห็ดแดงดอกใหญ่เลย2 ดอกตัวนี้มาเกิดอยู่ในพี่น้องเลยบับดอกใหญ่งามๆต่อเลยพี่น้องเห็ดแดงสีสันงามดีขนาดพี่น้องต่อพี่น้องไข่เห็ดแดงอยากเกิดใบใหม่มันหนาพี่น้องมองยากครับมันมองยากต่อพี่น้องเห็ดแป้งดอกใหญ่บับมาต่อเลย1 ดอกแป้งก็ต่ออีกครับบับ1 ดอกโอ้อันนี้ได้กิ่งกือกินครับได้แต่ขาก็เอาไข่มันพี่น้องไข่เห็ดแดงมองเห็นไหมครับปั๊บเนี่ยเอาคือเก่าละพี่น้องต่ออีก1 ไข่ครับไข่เห็ดแป้ง1 ดอกไม่ไหมบังดอกงามเลยพี่น้องปั๊บเลยเห็ดแป้งพี่น้องดอกหนึ่งข้างในปะถ่ายครับพี่น้องดอกนึง2 ดอกต่อเลยพี่น้องเนี่ย1 ดอกใหญ่ๆปั๊บต่ออีกครับพี่น้องบึ้บโอ้เนี่ยดอก1 ดอกใหญ่ๆพี่น้องนี่งามๆเลยพี่น้องเลยต่อพี่น้องอีก1 ดอกปึ๊บต่ออีก2 ดอกพี่น้องตัดขาเลยครับไข่เห็ดแป้งครับอยู่ในต่อเลยพี่น้องกำลังเลยไข่เห็ดแป้ง
เฮ็ดไปพี่น้องเนี่ยกำลังขึ้นเลยครับพี่น้องดอกงามๆใกล้กันอีก1 ดอกปึ๊บตัดขาเลยครับเนี่ยเก็บต่อพี่น้องเฮ็ดนางงัวโอ้เฮ็ดนางงัวกำลังเกิดพี่น้องอีก1 ไข่พี่น้องไข่เฮ็ดนางงัวเฮ็ดนางงัวกำลังออกเลยพี่น้องโอ้ต่อเลยพี่น้องเฮ็ดนางงัวเฮ็ดนางงัวกำลังออกพี่น้องนี่เดี๋ยวไปต่อเลยพี่น้องต่อไข่มันก่อน1 ไข่เห็นไหมครับเห็นไข่มันไหมพี่น้องไข่เฮ็ดนางงัวไข่เห็ดนางงัวแล้วก็ตามอีก1 ดอกใหญ่ๆปึ๊บเห็ดนางงัวกำลังออกงามเลยพี่น้องต่อเลยพี่น้องเห็ดแป้ง1 ดอกใหญ่ๆต่อเลยพี่น้อง2 ดอกปึ๊บดอกนึงคาใบหญ้าครับพี่น้อง2 ดอกต่อครับ1 ดอกโอ้กระไข่มันเอาไปรดไข่ถ้าสู้เนี่ยมันบ่อยากใหญ่ครับพี่น้องไข่เห็ดแป้งต่อพี่น้องไข่เห็ดแป้งโอ้เห็ดแป้งว่าแม่งไข่มันครับเห็ดแป้งดอกงามน้องเห็ดละโงกครับโอ้ดอกใหญ่ดีขนาดเลยเห็ดละโงกเนี่ยละโงกดอกงามพี่น้องไข่เห็ดละโงกพี่น้องกำลังขึ้นเลยไข่เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้องกำลังขึ้นเลยครับไข่หนึ่งครับเห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้องเห็นปะอีก1 ไข่พี่น้องเลื่อนมาเลยครับบ๊อบนี่1 ไข่ไข่1 ไข่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องแกะเบิ่งกันโอ้เลยเห็ดละโงกเหลืองอีกทีพี่น้องผลงานวันนี้ครับพี่น้องเกือบเต็มตะกร้าเฮ็ดละโงกลงถีบก็มีพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมนำไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้พี่นะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ